สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มมินดีครับนี่มื้อนี้เป็นวันศุกร์ครับวันศุกร์บ่าวเข้มสิพาพี่พาน้องเมืองมาชมมาสำรวจราคาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านโคกสีทองหลางครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามถือว่าโอ้สุดยอดเลยครับมึงไปเนี่ยมึงโหลดครับมึงล่มโอ้มึงหยอดใหม่ไกลๆอยู่นะครับท้องฟ้านี่บ่ต้องห่วงครับมืดครึ้มเลยโอ้อาชีดีใจน้ำพี่น้องเกษตรกรดีเห็ดหน้านะครับเนาะวันนี้สีได้มีน้ำสีได้ว่านปุ๋ย เดี๋ยวครับมามึงมาชมเรากันครับวันนี้นี่ครับมามึงบรรยากาศนี่ตอนนี้ก็ยังฝนตกนิดอยู่นี่ครับจากยอดไปแล้วครับลมยางแห้งเลยวันนี้โอ้นะอาจจะมีเสียงลมแสดเข้าไปแน่แล้วกันครับโอ้ลมเปียกไปแล้วครับตอนนี้ขอมัวมามึงคนเอาเปียกไปเดี๋ยวมาถามมึงคนจากตัวสีแดงนี่แล้วกันเปียกเนี่ยแหละเด้อวันนี้ นี่ครับตัวอันนี้ปลาไหลไปไหนครับ20,000อันนี้ก็ว่าวันละ32,500เนาะเดี๋ยวกันนะวันนี้งัวผูนะครับในราคาที่20,000กับ9,000 บาทครับสีแดงหนังยางหนาครับหนังมาหนาดียางงามเลยครับตัวนี้20,000หนังแข้งขามาครับหนังมาแข้งขามานะ32,500เด้อนี่เป็นงัวสาวครับงัวแม่ตัวนี้แข้งขามาดีหนังยางหนาตัวนี้ก็สีแดงหน่อยครับตั้งเดือนตัวนี้สูงดีครับสูงดีแข้งขามาเป็นกกหางครับมือหางเนาะหางมาหางยาวหางลามดี32,500นี่ครับเป็นสีแดงว่ามีของพี่คนละครับเมืองแข้งขาแข้งขามึงหนังครับแบบที่ว่าในงามครับตัวนี้มาทำการ2 ตัวครับชุดนี้เนาะพี่ครับพี่เบอร์โทรติดต่อกันหน่อยสินี่ครับเบอร์ยังนะครับ084 405 8426นะครับเนาะตัวกูนี่เท่าไรก่อน2,000เรียกว่าตัวแม่นั่น32,500นะครับนี่น้องเพิ่นผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับตามเบอร์โทรที่พี่เพิ่นได้บอกไว้ให้เรียกว่าแล้วชุดงัวไทยก็มีครับชุดนี้เนาะชุดงัวไทยขนาดกลางก็ถือว่าตัวใหญ่ปานใดครับก็เป็นใส่กลางๆเนาะงัวขนาดนี้ชุดนี้ของผู้ใดหน้าตาเนี่ยของตาบ่ครับตาไอ้ตัวสูงใหญ่ๆนี่ห้องไรไปเลยขันตัวแม่เนาะ17,500ตัวสูงนี่ว่า17,500ตัวสูง17,500แล้วตัวกลางเดียวป่ะเนี่ยตัวน้อยตัวน้อยเนี่ยตัวน้อยนี่ว่า13ตัวน้อยนี่13,000แล้วตัวสีเหลืองๆเนี่ย16,000ตัวแม่หมดทั้ง3ตัวเลยตัวเนี่ยนี่ครับราคา10 กว่าเนี่ยหน่อยๆนะครับเนาะงัวไทยนะครับขนาดกลางว่าพี่น้องที่อยากจะได้งัวไปเลี้ยงกินหญ้าครับเพิ่งได้นี่ราคา10,000ต้นๆแม่จักหน่อยราคา10,000แน่จักหน่อยครับแข้งขาที่ว่าสูงใหญ่ดีครับเอาไปเลี้ยงไปกินหญ้าแล้วช่วงนี้มีหญ้าเนาะมีฝนลงมาไหมหญ้ากับสีโป่งไหมแล้วเนี่ยพี่น้องที่สนใจอยากจะเอางัวราคา10,000 กว่าบาทเนี่ยไปเลี้ยงมาเมืองใดเหมือนกับว่าต่อรองราคากันอยู่ครับนี่คือว่าตรงนี้ฝนลงเม็ดแล้วครับฝนลงเม็ดมาหลายแล้วล่ะงัวคือว่าราคางัวไทยน้ำแม่จังน้อยครับคือว่ามีมาอย่างนี้ในตลาดมันลมข้างนอกกำลังต่อรองราคากันอยู่
ตามีเบอร์โทรติดต่อบ่เบอร์หยังเนาะครับตา 098 098 202 202 4534นะครับเนาะตามราคานี่ทางมาต่อรองดีป่ะเนี่ย ต่อได้อยู่ ต่อดีอีกนะครับเนาะครับผมขอบคุณครับตามันหวานนะครับโอ้ฝนลงมาแล้วเนาะวันนี้คุณนะอยู่ไหนมาแล้วนะฝนเดือดลงมาแล้ววันนี้โอ้ยเปียกหมดแล้วครับวันนี้พูดนี่เขาพูดได้นะครับเนี่ยอ๋อฝั่งหน้าคุณบ่ เฮ็ดเป็นนั่นตั้งคนนึง โอ้ยครับมาเมืองฝนนะแม่ฝนลมมาแล้วฝนมาแล้วครับวันนี้ฝนก็กำลังลงเม็ดแล้วนะก็ยังหมัดมัวไปอยู่เนาะวันนี้อาจจะบ่ได้ถ่ายทำนะครับวันนี้มึงครับลมมาแล้วฝนลงมาหลายแล้วครับวันนี้ก็เริ่มจะเปียกแล้วเนาะ กันได้คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับยังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจให้บ้าวเข็มเนี่ยแล้วกันครับฝนตกมาแล้วแม่หมดลงเม็ดมาแล้วครับลงเม็ดแล้วครับครับร่มมึงต้นไม้ทั้งหลังหมดตอนนี้ก็ลงเม็ดมายังแห้งแล้วกำลังหาผมอยู่นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศโดยร่วมของมือถึงแม้ฝนสิตกพี่น้องเขาก็ยังเอางัวเขามาขายอยู่ครับเห็ดใบอยู่อาจจะเบาบางเนี่ยจังหน่อยเพราะมื้อนี้ฝนตกครับฝนลงเม็ดมาแห้งแล้วครับตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดมามึงล่มฝนมาแล้วกลางห่มกับสิบิ้วด้วย อยู่ไกลๆห่างๆกันนะครับเนาะ